สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมทำอาหารกันวันนี้เราจะมาทำฮอทดอกฮอทดอกยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยทีมเวิร์กเดี๋ยวเราไปตัวผู้หญิงโอเคแล้วก็ไปกันเลยไม่ต้องตกแต่งตัวมันมีให้ดีอยู่แล้วไปแอปโอเคอยู่ที่สนามบอลทำยังไงบ้างล่ะเนี่ยมีป๊อปคอร์นด้วยล่ะงับไทเลอร์มาอีกแล้วไหนเป็นฮอทดอกมาดูการทำยังไงอะเอาฮอทดอกไปวางอันนึงไม่ได้ล่ะแล้วก็รอเวลารอก่อนเกมนี้นี่มันต้องรอทุกอย่างเลยนะเนี่ยแล้วก็รออีกรอบไหนดูซิมันสามารถดูได้ด้วยนะไปดูดิเข้ากันแล้วใส่ฮอทดอกแล้วก็ไปตกแต่งใส่อะไรวะเนี่ยแล้วก็ใส่อะไรเนี่ยใส่อะไรลงไปแล้วก็ next เอานี่ไซส์ S แล้วก็เป็นน้ำเหรอมีน้ำกับป๊อปคอร์นด้วยมีน้ำแล้วก็ป๊อปคอร์นไซส์ S แล้วก็เอาไปวางเอาออเดอร์ไปเสิร์ฟไปเย่มีแต้มเล่นเกมด้วยอีกคนหนึ่งมาเลยสวัสดีครับชื่อเวนดี้ในปีเตอร์แพนหรือเปล่ามีสั่งป๊อปคอร์นทำน้ำไว้ก่อนเลยแล้วกันไซส์ S ที่เหลือค่อยทำโอเคต้องเอาฮอทดอกไปย่างรอไปก่อนมีอะไรดูมั่งอันนี้คืออะไรเนี่ยอะไรนักหนามีมัสตาร์ดตัวมัสตาร์ดแล้วก็ซอสมะเขือเทศป๊อปคอร์นเรียบร้อยแล้วน้ำเรียบร้อยแล้วทำไหนลองไซส์ M ทำไว้ทำไมเนี่ยไม่ยังไม่แล้วฮอทดอกไหม้ไปแล้วข้างหนึ่งโอ้โหว่ายังไงล่ะไม่เกินไปโอเคเท่านี้แหละลูกค้าต้องไม่ชอบแน่ๆเลยทำไม่ดีแบบนี้ใครเขาอยากจะชอบนี่เป็นอะไรเนี่ยถั่วเปล่าคูณ 2ให้แล้วกันนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชีสนะnext ไปกันเลยอันนี้เราทำไปแล้วค่ะแล้วก็ไปเสิร์ฟออเดอร์ชอบไหมชอบมากให้มา2อันเลยนะปิดร้านแล้วคนดูไปหมดแล้วไหนมาดูกันวันนี้ได้เท่าไหร่ 96% เยอะมากวันแรกก็ยังไม่มีแต้มคูณ 2โอเคไปดูแต้มเล่นเกมอันนี้เป็นเกมอะไรเนี่ยโฮมรันต้องโฮมรันเหรอไม่ได้รอบหนึ่งสเต็ก ไม่ได้เลยมันเล่นยังไงเอาใหม่นี่ไม่ได้โฮมรันโฮมรันแล้วมันต้องระยะไหนนะเดี๋ยวลองเล่นอีกสักทีไหนมาดูใหม่ไม่ได้มาเอาใหม่อยากจะโฮมรันไม่ได้อยากจะโฮมรัน ไม่ได้ไหนมีของใหม่เมื่อกี้เหมือนได้หมวกใหม่นี่หมวกเท่มากก็นี้ใหม่อันนี้แว่นตาเป็นเด็กเนิร์ดอีกโอเคก็เป็นเข็มขัดเสื้อกระเมียนยาแจ็คเก็ตก็โอเคเดี๋ยวไปเล่นกันอีกรอบนะอันนี้เป็นทาโก้มาคนใหม่น่ารักมากสไตล์เกาหลีเลยแล้วก็อันใหม่ด้วยอะไรเนี่ยมีชื่อฉันด้วยไม่ใช่แต่มันบัน
โอ้โหไม่ตื่นตืดเลยค่ะเราไปย่างฮอทดอกรอค่ะคงจะไม่ไหม้ก่อนนะอย่าไหม้ก่อนนะลืมไปหรือเดี๋ยวมันไหม้อ๋อยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนย่างไว้ก่อนย่างมาเยอะๆย่างมาเยอะๆโอเคค่ะก็รอไปก่อนแป๊บหนึ่งโอเคด้านนี้แหละได้แล้วทำมาเยอะๆก่อนแล้วมันลำบากนะเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้ามาแต่เดี๋ยวสิเราออเดอร์ก่อนไหมลูกค้ามันรอแล้วไปก่อนออเดอร์นี่เวนดี้มาอีกรอบนึงรู้สึกว่าจะชอบอาหารของเรามาสั่งคล้ายๆเหมือนเดิมเลยนะไม่อีกแล้วไม่เลยอันนี้เอ้ยคนแรกเอาใส่ไหนคนแรกเอาใส่นี่ไหนไปตกแต่งคนแรกเอามัสตาร์ดก่อนแล้วค่อยเป็นชีสแล้วก็ next ก็ไซส์ A ป๊อปคอร์นไซส์ S โอ้โหชีสกระจืดตายแล้วคนที่สองใส่ขนมปังธรรมดาอีกอันนี้ไว้ไหนดิคนรอนานแล้วโทนี่มาแล้วของเยอะน่าดูมานี่มาใส่ขนมปังไหนใส่ขนมปังนี้อีกอันนึงปล่อยให้มันไหม้ไปแล้วกันอีกอันนึงไม่รู้ใส่ขนมปังไหนลูกค้ามายังอีกคนนึงยังไม่มาอีเจนี่ได้แล้ววันนี้ถ่ายคลิปนี้ดำแล้ว